มื้อนี้ได้กับข้าวก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้างวัดเด้อใครสนใจอยากกินก๋วยเตี๋ยว วัดไหนเราเฮ้ย ข้างวัดบ้านหนองลาดวัดศรีบุญเรืองนั่น วั นี่ ดพระธาตุศรีบุญ พูดนะดูสีสันต้มยำนะคะแอดมินซิมแล้วแซ่บหลาย เดี๋ยวขอไปกินก่อนท่านี้พูดนะ คือว่าชุด ดูท่าสุด กับหายใจว่าท่านชุด ดูค่ะ ใครไม่เผ็ดก็เพิ่มไป เวลามีเครื่องปรุงมา โอ้เกี่ยวที่ไหนวิ่งเครื่องปรุง ต้มยำ